วัยรุ่นช่วงนี้ตำรวจจับบ่อยใครมีปัญหานี้นะเอารถเข้ามาได้เลยท่อเวฟ125เวฟ110ไอรถอะไรก็ได้ทำได้หมดเอาแบบโปรเจกต์ตอนนี้คือโปรเจกต์เราจะพยายามบีบให้ราคามันถูกทำง่ายและจบภายในวันเดียวอันนี้เป็นเวฟ125 66ชักเฮียไม่ใช่6ชัก5นะแล้วก็ที่จะบอกคือท่อเนี่ยสามารถปรับเสียงได้นี่ขนาดสเปครถแรงนะเดี๋ยวจะมาฟังดูตามรถก่อน